ต้อนรับสู่เกมเพลย์ใน Q4 2อีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่กับ Wing 5 Hall of Chains กับบอสที่มีอันที่ยากที่สุดในเกมนี้อย่างดูแล้วผมเล่นเป็นคอนโทรลเซอร์สาย Condition SCM และเล่นตำแหน่งแทงค์ทำกิน3ด้วย การแทงค์ดูมเนี่ยค่อนข้างจะง่ายเหมือนกับ Boss of War แต่ก็ต้องยืนให้ถูกตำแหน่งและก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยซึ่งประเด็นหลักเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งการยืนนั่นแหละการแทงค์โดยที่ไม่ทำกินเนี่ยก็จะเลือกและเล็งตำแหน่งได้ยากกว่าเพราะต้องทำให้บอสยืนถูกที่ด้วยแต่ถ้าเราเล่นเป็นกีนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะตายตัวแทงค์โดยทั่วไปสำหรับบอสตัวนี้จะเป็นโคโนมอนเตอร์หรือควิกแบนคิวแบนก็ได้แต่ไม่นานมานี้เนี่ยผมก็เห็นมีคนเอาควิกสแกปเปอร์มาแทงได้ด้วยก็ขึ้นอยู่กับแผนของแต่ละกลุ่มได้เลยว่าจะได้ไหมแต่แน่นอนว่าทุกตัวสามารถแทงได้โคโนมอนเตอร์ก็จะมีได้เปรียบเรื่องการขยายเวลาของบัฟทั้งทีมไฟแบนจะมีบล็อกกับล้างคอนดิชันเยอะสแกปเปอร์จะมีซุปเปอร์สปีดกับสกิลชุบเพื่อนวิดีโอนี้จะเป็นแทงสำหรับโคโนมอนเตอร์สายคอนดิชันแล้วทำไมต้องเล่นสายคอนดิชันล่ะต่างกับ power ไหมถ้าเล่นเป็นสาย inspiration ที่สายทับเนี่ยเยอะๆเนี่ยทั้งสองสายจะไม่ได้ต่างกันมากแต่ถ้าจะเล่นแบบสายทับเน็ตน้อยๆเน้นตีแรงๆเนี่ยถ้ามีบัฟอัตราคีที่เกมพออย่างสปอร์เตอร์เนี่ยก็เล่น power ได้เลยครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็มาเล่น condition ดีกว่าสเกปเตอร์ที่เล่นเป็นเทอิลชั่นเนี่ยจะแทงได้ง่ายกว่าสายดาบมีคูลดาวน์ต่ำกว่าและสร้างโคนเยอะกว่าเพื่อแจกวินเนตเพื่อนการเล่นสาย inspiration เนี่ยจะช่วยขยายปูนเพื่อนทั้งทีมซึ่งคนที่แจกบัฟเนี่ยถ้าเกิดไปทำแมคานิกอยู่พวกปีนหรือระเบิดเนี่ยระยะเวลาบัฟอาจจะหายไปได้ด้วยข้อเสียหลักของโคโนมอนเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่เรื่องการฮิวตัวเองจะฮิวไม่ค่อยได้นอกจากว่าจะเล่นเป็นสายไม้ใต้ฮิวแทนนะนอกจากนี้วงที่แจกควิกเนตให้เพื่อนเนี่ยจะค่อนข้างแคบเมื่อเทียบกับคัสอื่นไม่เหมือนกับไฟแวนที่แจกไปด้านหน้าลูกโคนที่ไกลกว่าสามารถหยิบสกิลบางอย่างมาช่วยได้ถ้าเกิดมีปัญหาเช่นการหยิบสกิลลบปูนมิมิกบิงและอื่นๆแต่อย่าเอา stability กับ CC มาแล้วกันเพราะมันไม่จำเป็นสำหรับบอสตัวนี้เลยการแทงหลักเนี่ยเน้นวางบอสให้ห่างจาก NPC 7 ตัวที่อยู่ในแมปด้วยการแทงไม่ให้เจ็บมากก็อย่าไปยืนอยู่บน AoE กดบล็อกออโต้แท็กของบอสตลอดเท่าที่ทำได้การยืนประมาณเข้าไปในฮิตบ็อกของบอสและยืนหลังลูกศรเนี่ยจะช่วยทำให้เราแทงได้ดีขึ้นแต่ถ้ายืนใกล้เกินไปเนี่ยบอสอาจจะหันไปฟาดเพื่อนได้ตอนที่บอสมุดดินเพื่อสร้างเดสมาร์ค LE เนี่ยเลี่ยงการโดนท่านนี้และไปยังกีนของตัวเองให้ไวสำหรับทุกๆกีนนั้นจะต้องเก็บวิญญาณให้ครบ5 ดวงต่อครั้งซึ่งจะต้องมีลูกใหญ่1 ลูกและลูกเล็กอีก4 ลูกเสมอลูกใหญ่อันนึงจะเกิดตรงตำแหน่งตามเข็มนาฬิกาจากตำแหน่งที่เราขึ้นไปเช่นถ้าขึ้นกีนที่ตำแหน่งลูกศรวิญญาณลูกใหญ่จะเกิดประมาณวงกลมหรือสี่เหลี่ยมเสมอมันจะแยกยากหน่อยว่าอันไหนเป็นลูกใหญ่หรือลูกเล็กการวางตำแหน่งบอสในช่วงที่กำลังโดนดูดเนี่ยให้ยืนคนละฝั่งกับเพื่อนเสมอ DPS ส่วนใหญ่ถ้าโดนบอสออโต้แท็กไปเนี่ยโดนตีครั้งเดียวก็ล้มได้เลยการทำแบบนี้จะค่อนข้างยากพอตัวถ้ายังไม่เคยชินกับตัวของบอสดูเองถ้ามีปัญหาชิ้นนี้บ่อยๆแล้วยังแก้ไม่ได้ก็แนะนำให้เอาบิงมาลองเล่นก่อนได้อันนี้เป็นการแทงที่ไม่ควรเอาอย่างยิ่งเพราะผมไปตีโดนตัวเลมก่อนที่คนไข้จะตีมันอีกอย่าทำละช่วงเวลาการขึ้นกีนเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันในทุกๆครั้งกีน1จะขึ้นตอนที่ดูใช้ท่าเกเตอร์เดดมาร์กกลางแมปไปแล้วกีน2จะขึ้นประมาณช่วงที่ดูมจะใช้ก่อนจะใช้ท่าเดดมาร์กไหลเพื่อนคนหนึ่ง
กีน3จะขึ้นหลังจากที่เดสมาร์กลงพื้นไปแล้วก็1ครั้งดังนั้นอย่าแทงใกล้กับ NPC หลังจากที่ดูมเพิ่งใช้ท่าเกเตอร์เดสมาร์กกลางแมปมาเสร็จแล้วให้แทงใกล้กับริปเปอร์กิน3ของตัวเองหลังจากที่เดสมาร์กออกไปแล้ว1อันไฟดูมเนี่ยสามารถในช่วงที่ไฟกับดูมเนี่ยจะสามารถเกิดได้ทั้ง2กรณีอย่างแรกคือคนที่ทำกีนพลาดวิญญาณดวงใหญ่แต่กีนไม่ตายซึ่งมันจะมีลูกน้องกระดูกเกิดเร็วขึ้นถ้าเกิดพลาดในช่วงพีอีเวนต์และเกิดในตำแหน่งที่ไม่ควรแทงอย่างยิ่งหลังจากที่ดูมลงมาแล้วถ้าเล่นกับกลุ่มที่คุยกันได้เนี่ยสามารถส่ง DPS ไป 2-3 คนเพื่อฆ่าได้เลยหรือจะส่งทุกคนไปเลยก็ได้ยกเว้นแทงให้ยืนอยู่กับดูมไว้หรือบางทีแทงก็สามารถลากดูมไปหากระดูกตัวนั้นได้เลยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคอมมานเดอร์หรือแทงตัดสินใจเอาเองเลยอย่างที่2คือเก็บวิญญาณใหญ่ได้แต่เก็บไม่ครบ5รวมซึ่งแน่นอนว่ากีคนนั้นจะต้องตายแน่นอนหลังจากหมดเวลาถ้าตายกันก่อนบอสเลือดเหลือ 50% หรือตายไปแล้ว4คนเนี่ยให้รีเซ็ตเรทได้เลยเพราะมันโอกาสต่ำเกินไปถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ไปแล้วเนี่ยก็ลองหาคนแบ็กอัพหรือลองทีมดูเล่นต่อไปเรื่อยๆเท่าที่ไหวพวกที่เลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยให้พยายามมองพื้นไว้ดีด้วยรอยแยกสีเขียวมันทำดาเมจให้เราแรงและเปลี่ยนปูนเป็นดีบัฟได้ด้วยถ้าเราไม่ล้มก็จะโดนเฟียร์ได้ถ้าเกิดเรามี stability อยู่การเล่นแทงเนี่ยจะไม่ต้องทำเมคานิกอย่างระเบิดเขียวหรือโซ่เชื่อมดังนั้นให้ระวังแค่ AoE บนพื้นรอยแยกตำแหน่งการยืนและการเล่นกีนหลังจากที่บอสลงมาจากบัลลังก์ด้วยโดยรวมแล้วผมทำได้เยี่ยมพอตัวไม่ได้โดนดูมตีฟรีมากเกินไปการยืนก็ดีเพราะเพื่อนไม่ได้ตายเพราะโดนกวาดและแน่นอนว่าผมไม่ได้พลาดกินเลยไม่งั้นผมคงตายไปแล้วผมเล่นของสวมใส่ที่ต่างจากสโนว์โพลในการไฟนี้เพราะผมมีงบไม่พอสำหรับการทำคอลเลคชันคอนโนมาสเตอร์ซึ่งสามารถเช็คได้ในลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับช่วงท้ายของบอสเนี่ยเวลากดเปิดผนึกเนี่ยพยายามไล่ Signet of Inspiration หลังจากที่ Protection ของคนที่แจกบัฟแจกให้เราเรียบร้อยแล้วเสมอใช้ Distortion เพื่อลดดาเมจถ้าจำเป็นถ้าเกิดเราเอาบิงมาเพื่อแก้เมคานิกดูมก่อนหน้านี้เนี่ยตามคำแนะนำที่เคยบอกไว้อย่ากดใช้เพื่อว้าไปหาที่เปิดผนึกเพราะเพื่อนอาจจะเดินตามเราไม่ทันและกดช้ากว่าเราได้ให้ใช้วาร์ปหลังจากที่เรากดผนึกพร้อมเพื่อนออกมาแล้วแทนดูไม่ใช่บอสที่ง่ายสำหรับกลุ่มมือใหม่เลยนอกจากว่าจะสื่อสารกันได้ดีถึงจะสามารถเคลียร์กันได้ถ้าเราเล่นฝึกเป็นจีนเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องพลาดกันหลายครั้งแน่ๆคนอื่นๆที่ไม่ได้ทำเนี่ยก็อาจจะทนไม่ไหวแล้วก็กดออกไปก่อนได้ถ้าเราพลาดแล้วทำตี้พังบ่อยๆเนี่ยตราบใดที่มันเป็นเทรนนิ่งหรือแพสซีฟอย่ายอมแพ้ครับถ้าสนใจฝึกกีนแบบคนเดียวก็เช็คได้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลเอาไว้แนะนำเอาไว้ได้ว่าทำยังไงขอบคุณที่รับชมและฝากกดติดตามด้วยถ้าสนใจคอนเทนต์แบบนี้อีกทิ้งคำถามในคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย